ค
พี่น้องแต้มที่49นะครับเนาะตัวนี้ก็เสียงใหญ่นะครับครับเบิ่งไล่นะครับเนาะบินลงมาถือขึ้นพอดีครับติดนิ้วนะครับเนาะครับขึ้นอาจารย์รวมครับผม